นอกจากตัวลูกค้าที่เราได้เป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยเราต้องทำให้เรารู้ว่าทำให้ลูกค้ารู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งใดในตลาด positioning หมายความว่า positioning เราต้องชัดเจนว่าเรามุ่งเน้นขายในเรื่องคุณภาพหรือมุ่งเน้นในเรื่องความหลากหลายมุ่งเน้นในเรื่องของราคาเรามีในเรื่องของราคาเนี่ยคู่แข่งของเรามีราคาใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนเราอาจจะตีเป็นตารางเป็นกริดก็ได้ค่ะว่าตอนนี้เรามุ่งเน้นทั้งในเรื่องคุณภาพและราคาหรือว่าเรามุ่งเน้นในเรื่องความสะดวกสบายรวดเร็วหรือในมุ่งเน้นในด้านคุณภาพและความเชี่ยวชาญก็คือมันจะเป็นแกน x แกน y นะคะที่เราจะต้องกำหนด position ของเราว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนในตลาดเพราะอะไรเราต้องกำหนด position คะมันคือตัวชี้วัดอะไรกับองค์กรของเราพอรู้ไหมเอ่ยทำไมเราต้องกำหนด positioning ลูกค้าจะรู้จักเราในแบบไหนวิสัยทัศน์ตอนเราตั้งไว้เราต้องการอะไรเรามุ่งเน้นอะไรเป็นสำคัญตัวนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าลูกค้าจะรู้จักเรามากน้อยแค่ไหนนะคะตัว positioning เพราะฉะนั้นตัวนี้ทั้ง3ส่วนนี้คือสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราสามารถเจาะลูกค้าหรือว่าหากลุ่มลูกค้าที่ตรงตาม Product ของเราได้เนี่ยมันจะทำให้การตลาดเราง่ายมากขึ้นแล้วเราจะสามารถกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วเราจะขายอะไรให้กับใครตัว value ก็หมายถึงว่าเราเพิ่มคุณค่าให้กับเขายังไงลูกค้าซื้อไปแล้วรู้สึกยังไงกับสินค้าของเราแล้วลูกค้าเรียกเราใช้บริการออกแบบbusiness model อย่างเงี้ยลูกค้าใช้แล้วรู้สึกยังไงมีคุณค่าเพิ่มไหมเขายอมที่จะจ่ายเงินให้เราเท่านี้กับสิ่งที่เขาได้รับมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนก็มีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็จะหาลูกค้าเจอได้อย่างไรก็อย่างที่อาจารย์วิรพันธ์เมื่อสักครู่นะคะก็คือทำการตลาดช่องทางไหนเราต้องดูแนวโน้มพฤติกรรมของลูกค้าในปัจจุบันด้วยว่าในตอนนี้สื่อมันค่อนข้างมีบทบาทในชีวิตประจำวันแทบจะเป็นปัจจัย5ปัจจัยที่6ของคนและคราวนี้ถ้าเรายังทำการตลาดออกบูธเฉยๆอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ผลนะคะอาจจะต้องเพิ่ม channel ในการสื่อเพื่อให้ลูกค้าได้รับรู้ประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะให้เขารู้ว่าเราขายอะไรสินค้าเราคืออะไรองค์กรเราทำอะไรอยู่นะคะเพื่อที่ลูกค้ารับรู้แล้วจะได้ใช้กลยุทธ์ต่างๆต่อไปนะคะแล้วตัวสุดท้ายก็คือทำอย่างไรให้สินค้าตัดสินใจซื้อเมื่อวานเห็นกลุ่มหนึ่งมีวิเคราะห์ 7P อันนี้เราอาจารย์ยกตัวอย่าง 4P ก่อนละกันนะคะ 4P นี่คือมุ่งเน้นในเรื่องของproduct ของเราในเรื่องแต่ว่า 4C จะมุ่งเน้นในเรื่องถึงความพึงพอใจก็คือตัว 4P เนี่ยจะมุ่งเน้นว่าลูกค้าต้องการอะไรเราจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อแต่ 4C เนี่ยเราจะมุ่งเน้นว่าลูกค้าอยากได้อะไรแล้วเราถึงจะทำของนั้นสนองลูกค้าอันเนี้ย 4C มีใครเคยผ่านมาแล้วบ้างคะตอนนี้แต่การตลาด 4.0 เนี่ยมันกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างมีบทบาทนะคะในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์เนี่ย 4C ก็ค่อนข้างสำคัญอย่างเช่น P แรกตัว Product เนี่ยถ้าเมื่อก่อนตัว P Product คือหมายความว่าองค์กรเรามีความต้องการผลิตสินค้าชิ้นเนี้ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักเราอันเนี้ย P1 P Product แต่ถ้าเป็น C เนี่ยไปค้นหาความต้องการของลูกค้าก่อนว่าในตอนนี้ลูกค้ามีแนวโน้มต้องการอะไรบ้างลูกค้าอยากได้อะไรเทรนด์ลูกค้าเป็นยังไงความนิยมตอนนี้เป็นยังไงบ้างกระแสอะไรมาแรงหรืออะไรที่อยู่ในเห็นจากคู่แข่งแล้วมีช่วงระยะเวลาธุรกิจเขาค่อนข้างนานขายอะไรออกมาเขาก็ยังซื้อดูแล้วว่าเนี่ยถ้าขายสินค้าชิ้นนี้แล้วเนี่ยลูกค้าต้องหันมาหาเราบ้างอันนี้คือยึดตามความต้องการของลูกค้าลองดูของเราซิว่าในวันนี้เรากำหนดกลยุทธ์ตัวนี้ไปแล้วหรือยังนะคะหรือว่าเราอยากจะเสริมเพิ่มนะคะในส่วนของราคา priceถ้าเป็นสมัยก่อนการตลาด 1.0 ถึง 3.0 เนี่ยเขาก็จะดูว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่สมมติราคาของชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องการกำไรอยู่ที่ประมาณ 10-15% เพราะฉะนั้นต้นทุนของเราต้องไม่เกิน75ถูกไหมคะเราถึงจะมีกำไรแต่ถ้า cost to appreciation คือหมายความว่าต้นทุนของลูกค้าเนี่ยลูกค้าใช้แล้วคุ้มไหมถ้าเราขายสินค้าชิ้นเนี้ยราคาเท่านี้ลองเอาเราไปนั่งอยู่ในใจลูกค้าว่าถ้าเราซื้อของแบบเนี้ยในราคาเท่านี้แล้วลูกค้าจะภูมิใจพอใจที่จะจ่ายเงินควักเงินในกระเป๋าให้เราไหมอย่างเช่นขายรองเท้าถ้าเป็นปกติก็คือเราตั้งราคาจากต้นทุนใช่ไหมคะเราต้องการผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาเราดูแล้วว่าต้นทุนเราประมาณ300เราอยากได้กำไรสัก100เราตั้งราคาอยู่ที่400 บาท
คราวนี้พอ400ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคอสเราก็จะมาดูว่าถ้าลูกค้าควักเงินจ่าย400เนี่ยควักเงินจ่าย400ไปหาเจ้าอื่นเนี่ยเขาได้ความคุ้มค่าแบบไหนเขาชอบของเรามากกว่าไหมเขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปแล้วเขาพอใจกับเรามากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นลักษณะของตัว C cost นะคะแต่ถ้าตัวถ้าเป็นบริการก็เหมือนกันถ้าเป็นงานบริการหมายความว่าเราก็จะตั้งราคาดูจากต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเราก็ถึงเสนอราคาเขาไปแต่ในวันนี้เนี่ย C cost ของลูกค้าความคุ้มค่าบริการในเรื่องของนำเข้าตัวเสื้อผ้าที่เป็นเทรนด์ใช่ไหมคะถ้าเขายอมจ่ายให้กับเราเนี่ยให้เราหาของให้กับเขาไปซื้อเองเนี่ยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันถ้าเราสามารถกำหนดกลยุทธ์ตรงนี้ให้สร้างความแตกต่างให้ลูกค้าเห็นแล้วว่าถ้าเขาสามารถจ่ายเงินให้กับเราแล้วเขาได้ของที่ดีกว่ามากกว่าเขาก็จะตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะคะตัว P place ถ้าเป็นตัว 4P place ก็หมายถึงสถานที่ช่องทางสื่อที่จะออกไปไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ตั้งบูธใช้ใบปลิวส่งหรือว่าเจาะตามบริษัทสถานที่ต่างๆตัว C convenient ก็คือเราเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งในวันนี้ลูกค้ามีความขี้เกียจไหมคะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินไปซื้อของที่ห้างเนี่ยเป็นเรื่องปกติถูกไหมแบบอยากได้เสื้อตัวหนึ่งเราก็เดินไปที่ห้างใช่ไหมคะแต่ในวันนี้แม่ค้าออนไลน์เยอะไหมในฟีดเฟซมีใครมีแม่ค้าออนไลน์แบบตลอดเวลาบ้างเปิดในเฟซปุ๊บเนี่ยเจอแต่ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้คือเราขี้เกียจมากขึ้นเอาตัวเราก็ได้ค่ะเราขี้เกียจมากขึ้นเราขี้เกียจที่จะต้องขับรถออกไปหรือหารถนั่งออกไปสถานที่ที่นึงโดยใช้เวลาสิ้นเปลืองทั้งเปลืองน้ำมันเปลืองเวลาเขาก็ใช้วิธีการไลน์หรือว่าสื่อโซเชียล Facebook Instagram ที่สามารถติดต่อให้เขาสามารถส่งถึงเราได้ก็เป็นกลยุทธ์การตลาดเชิงลุกอีกอย่างหนึ่งและตัวสุดท้ายตัวโปรโมชั่นนะคะก็คือการส่งเสริมการขายในวันนี้เราก็โปรโมชั่นส่วนใหญ่ที่ยังนึกถึงอยู่ก็คือในเรื่องของลดแลกแจกแถมใช่ไหมคะลดราคาให้สู้กับลูกค้าได้จะทำยังไงให้สู้กับคู่แข่งได้ก็ลดลงไปลูกคู่แข่งก็ลดไปอีกเราก็ลดหนักเข้าไปอีกคันนี้เหลือแต่ต้นทุนแล้วไม่เหลือกำไรแล้วคันนี้เรามาลองเน้นในเรื่องของการสื่อสารดูบ้างการสื่อสารว่าจะให้ลูกค้าเห็นได้ยังไงว่าเนี่ยเรามีโปรโมชั่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาแล้วเขาจะได้ความคุ้มค่านั้นด้วยนะคะเราลองดูว่ากลยุทธ์ของเราในวันนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราเจาะเป็น 4P หรือว่าเราจะลองเอา 4C สักตัวหนึ่งเนี่ยไปปรับใช้ในกลยุทธ์ของเราในตอนนี้กลยุทธ์การตลาดเราเป็นยังไงเราอยากจะเพิ่มตัวไหนที่เป็นตัว 4C ให้เป็นการตลาดยุค 4.0 เพื่อที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการตลาดเชิงลุกมากขึ้น